Good morning from Canmore ค่ะเดี๋ยวเช้านี้เราจะเข้าไปเดินเล่นในเมืองแคนมอร์ก่อนที่เมื่อวานไม่ได้เดินเพราะว่าฝนตกอีกแล้วสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่การโรดทริปในวันที่2ของเราในเส้นทางแคนาดา Rockies ตอนนี้เรากำลังขับรถออกจากที่พักนะคะจะเห็นว่าเส้นทางตลอดทางของเมืองเนี้ยสองข้างทางจะเต็มไปด้วยภูเขาซึ่งเป็นเส้นทางที่แบบสวยงามมากๆเลยนะคะมองไปทางไหนก็คือภูเขาหิมะภูเขาน้ำแข็งแล้วก็อากาศก็คือเย็นสดชื่นตลอดเวลาเลยสำหรับในตอนนี้นะเราก็มาจอดรถที่จอดรถเพื่อที่เราจะได้เดินเที่ยวในเมืองของแคนมอร์ดูสิคะขณะที่จอดรถยังวิวดีธรรมชาติยังสวยงามขนาดนี้ในเช้านี้นะคะอุ้ยก็จะมีเวลาเดินเล่นในเมืองซึ่งก็ไม่มากนักเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีนัดกันต่อเนี่ยค่ะนี่คือเข้ามาในเมืองดาวน์ทาวน์ของเขาแล้วก็แบบเดินไปทางไหนนะก็คือสวยไปหมดเลยอุ้ยก็ได้เข้าร้านช็อปไม่มากนักเพราะว่าเรามาเน้นการถ่ายรูปแล้วก็เก็บบรรยากาศของเขาไปพลางๆนะคะเนี่ยค่ะดูมาแล้วหน้าตาแบบดูสดใสสดชื่นมีความสุขมากขอถ่ายรูปคู่กับน้องหมาหน่อยหมุนนิดนึงแชะโอเคค่ะเท่านี้ก็คือพอใจแล้วสำหรับที่นี่นะคะเขาจะมีร้าน liquor store เยอะมากแล้วก็จะมีเครื่องดื่มที่เขาทำขึ้นเองพวกวอดก้าพวกจินรัมอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากในนี้ก็คือเป็นบรรยากาศของร้านขายเครื่องดื่มเหล่านั้นแพ็กเกจของเครื่องดื่มพวกนี้เขามีความแฟนซีมากๆเลยแล้วก็อดไม่ได้ที่ต้องซื้อขนมกลับไปกินในการขับรถระหว่างทางด้วยนะคะโอเคไปต่อกันเลยเดี๋ยวเราจะสายแล้วและตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ในเส้นทางที่จะขับรถจากดาวน์ทาวน์แคนมอร์ไปที่กอนโดล่านะคะโดยที่เส้นทางนี้เราจะใช้เวลาในการขับรถอยู่ทั้งสิ้น30นาทีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่บาฟกอนโดล่านะคะจะมารอขึ้นกอนโดล่าแนะนำว่าให้จองมาก่อนแบบจองเวลาบุ๊กมาดีๆแล้วก็ที่จอดรถน้อยมากให้ดูที่จอดรถน้อยต้องลุ้นเอาแต่ว่าวิก็โชคดีได้จอดในที่จอดที่ดีและตอนนี้นะคะทุกคนวิก็เดินทางมาถึงที่กอนโดล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคำแนะนำแบบจริงจังเลยนะคะมาก่อนเวลานะคะแล้วก็สำรวจที่จอดมาดีๆเพราะว่าที่จอดมีน้อยมากจริงๆและเวลาขึ้นกอนโดล่าของเรานะคะก็คือรอบบ่ายโมง10นาทีและในที่สุดนะคะทุกคนก็ถึงคิวของเราแล้วต้องขอบอกเลยนะคะว่าค่อนข้างจะตรงเวลามากๆเลยทีเดียวแล้วค่ะได้ขึ้นแล้ว2คนและตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ขึ้นมาอยู่บนกระเช้าบาฟกอนโดล่าแล้วนะคะในส่วนของเรื่องของชื่อเนี่ยยอมรับจริงๆว่าโคตรงงเลยทุกคนบางคนเขาอ่านออกเสียงว่าบาฟบางคนอ่านออกเสียงว่าบามเอาที่เราสะดวกกันแล้วกันเอาเป็นว่าทริปนี้จะอ่านว่าบาฟไปก่อนกันแล้วกันนะคะสำหรับกระเช้ากอนโดล่านี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองดาวน์ทาวน์บาฟแค่เพียงระยะเวลาแค่5นาทีเองแต่ว่าเราขับรถมาจากแคนมอร์เนาะก็เลยใช้เวลา30นาทีนะคะโดยที่กระเช้านี้พอเราขึ้นไปในจุดสูงสุดเขาบอกว่าจะเป็นจุดที่เราสามารถเห็นเทือกเขาทั้ง6เขาของแคนาดาร็อกกี้เป็นมุมที่สามารถเห็นได้ทุกเขาแบบ Bird Eye View เลยทีเดียวนะคะบาฟกอนโดล่าเนี่ยจะอยู่ตรงเบสของ Sulphur Mountain ก็คือเราจะขึ้นไปบน Sulphur Mountain เพื่อที่จะได้ดูวิวภูเขาแบบ Bird Eye View กันเลยค่ะเราขึ้นมาถึงยอดของบาฟแล้วนะคะโหบนนี้หนาวมากตรงนั้นเป็นเส้นทางเดินของคนที่แบบคนที่เขาเดินเทรลขึ้นมาแต่ว่าเรามากอนโดล่าเราก็เลยถึงเลยโอ้บนนี้หนาวมากคือตอนแรกเราตั้งใจจะมากินร้าน Sky Bistro ซึ่งมันเป็นอาราคาร์ทแล้วเป็นร้านที่แบบติดอันดับว่าบรรยากาศดีที่สุดของแถวนี้แต่ว่าพอเราไปใช่ปะคือคนเยอะมากก็เลยไปลองถามเขาว่ารอนานแค่ไหนสำหรับ2คนเขาบอกว่าไม่รับเลยนะคะไม่รับถ้าไม่ได้จองมาถ้าใครจะมาเที่ยวที่นี่แล้วกะจะมากินต้อง
แนะนำว่าให้จองมาแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมันจะมีร้านอาหารที่อยู่ตรงข้ามกันเลยเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่คนละ45 เหรียญแคนาดาแต่ถ้าเกิดว่าเอาแอลกอฮอล์ดริงก์ด้วยได้1ดริงก์ก็เป็น50 เหรียญซึ่งอุ้ยว่ามันก็ไม่แย่นะตอนนี้ก็คือมันอยู่ตรงข้ามกันเลยเดี๋ยวให้ดูวิวก็คือวิวเดียวกันเลยอะเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าเราโชคไม่ดีอีกอย่างตรงที่เราไม่ได้นั่งติดหน้าต่างเขาบอกว่าคนที่นั่งโต๊ะติดหน้าต่างก็คือคนที่ต้องจองมาใช่ไหมคะซึ่งเราไม่จองไม่อะไรเลยไว้มาใหม่โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูลายบุฟเฟ่มาใหม่จองมา2 ที่เลยโอเคก็เป็นข้าวนี่เป็นมักกะโรนีมันฝรั่งไก่อาหารก็ดูน่ากินนะเอาจริงๆอันนี้เป็นลายสลัดอ๋ออันนี้เป็นบีฟบริสเกตเขาก็จะหั่นให้เราสดๆเลยแล้วฝั่งนู้นโอเคจะพาไปดูต่อมีซอสนี่ก็จะมีพิซซ่าก็คืออบร้อนเลยอันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นครัวของเขาอันนี้เป็นของหวานชาแบบที่เราเจอที่ afternoon tea กาแฟ include ถ้าถามก็ไม่แย่นะกับแล้วก็ไม่น้ำอัดลมไม่แย่เลยนะในราคาเนี้ยเดี๋ยวไปลองชิมอีกทีก่อนว่าจะโอเคสมกับหน้าตาหรือเปล่าโอเคค่ะตอนนี้ตักเสร็จแล้วมาอยู่ที่โต๊ะแล้วถึงแม้ว่าเขาจะไม่ให้วิวเราติดหน้าต่างแต่การที่เรานั่งตรงนี้เราก็เห็นวิวอยู่ดีไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะเอาจริงๆเราจะเริ่มชิมเลยอันนี้เป็นมอคค่าอะไรทั้งอย่างโหอร่อยอ่ะอันนี้อร่อยจริงแม็กแอนด์ชีสอร่อยเอ็กแพนแซลมอนอร่อยอ่ะอันเนี้ยเป็นเนื้อที่แบบต้องให้เขาตักให้ตอนแรกเขาตักให้ชิ้นหนึ่งแล้วใช่ปะแล้วเขาก็บอกว่าเอาเพิ่มไหมฉันว่ามันคือมันอร่อยมากก็เลยเอามาเพิ่มนะคะก็อร่อยของเขาเนาะนุ่มแบบอะไรในปากเลยอันนี้บาร์บีคิวชิคเก้น very good อร่อยมากให้ดูอาหารรวมๆที่เราตักมาพอดีมีการกินไปบ้างแล้วโอเคจะบอกว่าถึงแม้เราจะพลาดจาก Sky Bistro แต่เรามาจบที่ร้านบุฟเฟ่ฝั่งตรงข้ามแต่มันก็ไม่แย่นะมันคุ้มค่าแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิดพลาดอะไรแต่อย่างใดเห็นไหมเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังได้วิวที่ดีเหมือนกันอาจจะนั่งคนอื่นเยอะแยะไปหน่อยแต่คืออร่อยแล้วก็วิวเดียวกันถ้าร้านฝั่งตรงข้ามกันเฉยๆตอนนี้เราอยู่ที่ดาดฟ้าวิวดีมากแล้วก็หนาวมากด้วยและนี่นะคะทุกคนก็คือจุดสูงสุดของบาฟกอนโดล่านะคะเป็นมุมที่เราจะเห็นวิวเมืองบาฟแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังจะเห็นเทือกเขาทั้ง6ลูกของแคนาดาร็อกกี้อีกด้วยนะคะสำหรับบาฟกอนโดล่านะคะเราจะสามารถขึ้นมาบนนี้ได้เฉพาะช่วงซัมเมอร์เท่านั้นเขาจะเปิดก็คือช่วงระหว่างกลางเดือนมาร์ชจนไปถึงกลางเดือนออกโทเบอร์นะคะเพราะว่าหลังจากนั้นน่ะมันจะเป็นเหมือนฟรอเซนเลยคือน้ำแข็งล้วนหิมะล้วนทำให้ไม่สามารถเปิดทำการได้ถ้าใครอยากมาเที่ยวแล้วก็ได้เห็นความเขียวชอุ่มของธรรมชาติได้เห็นสีเขียวบ้างได้เห็นอย่างอื่นบ้างนอกจากน้ำแข็งก็แนะนำให้มาช่วงซัมเมอร์นะคะซึ่งซัมเมอร์นี้ก็คือเป็นช่วงพีคหรือช่วงไฮซีซั่นของการเที่ยวที่นี่เลยค่ะในช่วงซัมเมอร์นะคะทุกคนนอกจากที่เขาจะบอกว่าได้เห็นทุกอย่างมากกว่าช่วงหน้าหนาวแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ก็ไม่แพ้หน้าหนาวและนำหน้าหนาวไปไกลเลยก็คือเรื่องของราคาค่ะที่
ที่พักนี่ก็คือสูงลิฟต์ไปเลยแต่ก็คือว่ามันก็คุ้มแหละกับการที่เราได้เห็นหลายๆอย่างในสิ่งที่เราต้องการในทริปนี้โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราก็จะลงจากที่นี่กันแล้วนะคะเดี๋ยวมาบอกลาพี่หมีพร้อมๆกันนะคะบายและตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เสร็จสิ้นจากบาฟกอนโดล่าลงมาสู่ท้องถนนอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยในครั้งนี้เราจะใช้เวลาในการเดินทางอีกครั้งเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น30นาทีเพื่อที่จะไปสู่เลคมิเนวองกาค่ะและตอนนี้เราก็มาถึงที่เลคเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามีนัดที่จะมาครูซในเลคนี้ตอน5 โมงเย็นนะคะแต่ว่าเรามาถึงก่อนเวลาเราก็เลยถือโอกาสใช้เวลาที่รอนั้นนะคะมาเดินเล่นข้างๆรอบเลครอซึ่งก็สวยมากๆเลยค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เลคอ่านชื่อไม่ออกอ่ะมีเนวองกาอะไรสักอย่างฮึบสกูบาดิวิ่งได้ด้วยเหรอเขาติดป้ายไว้สวยมากแบบว่าสวยมากเวอร์She puts her hand in mine. We wanna kiss the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.เจอน้องแล้วนะคะ Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two.Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เราจะมาลงครูซที่เลควีเนวองกากันแล้วนะคะสำหรับตั๋ววิได้จองออนไลน์มาแล้วพอเรามาถึงเราก็แค่ยื่น reservation ที่เราจองออนไลน์มายื่นให้เขาแล้วเขาก็จะให้เราขึ้นเรือตามรอบเวลานั้นๆที่เราได้จองมาเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะคะมาครูซรอบ5 โมงเย็นโอ้คนบนเรือก็เยอะเหมือนกันนะนี่คือสมาชิกโอเคอันนี้คือบรรยากาศ
รือกำลังออกแล้วค่ะสำหรับชื่อของทะเลสาบมิเนวองกานะคะเป็นภาษาซูซึ่งเป็นภาษาของชนเผ่าพื้นเมืองของแคนาดาซึ่งมีความหมายว่า Water of Spirit หรือสายน้ำแห่งจิตวิญญาณพอเรือแล่นออกมาจากฝั่งสักพักหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่ในเรือเขาก็จะมีการสลับคิวให้ผู้โดยสารนะคะได้ออกมายืนที่ท้ายเรือตามภาพนี้เลยนะคะก็คือให้สลับกันออกมาเพื่อชมบรรยากาศท้ายเรือออกมาเขาให้กำหนดครั้งหนึ่งไม่เกินครั้งละ 2-3 คนจะบอกเลยว่าท้ายเรือนั้นสวยมากแล้วก็หนาวมากเช่นกันค่ะForest a little bit more. นี่เป็นเขาของเองชองชีฟทะเลสาบมิเนวองกานะคะเป็นทะเลสาบน้ำแข็งในพื้นที่ทางตะวันออกของอุทยานแห่งชาติบัฟในแคนาดาห่างจากตัวเมืองไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ5กิโลเมตรทะเลสาบนี้มีความยาว21กิโลเมตรและลึก142เมตรเลยทีเดียวทำให้เป็นทะเลสาบที่ยาวที่สุดเป็นอันดับ2ในบรรดาทะเลสาบทั้งหมดของเทือกเขาร็อกกี้แคนาดาหลังจากที่เขาพาเราออกมาครูซรอบๆทะเลสาบมิเนวองกาแล้วนะคะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเศษๆหลังจากนั้นเรือก็จะวนกลับที่ท่าเช่นเดิมค่ะตอนนี้เป็นเส้นทางที่เรากำลังเดินทางกลับเข้าสู่ท่าเรือแล้วสรุปเขาชื่อว่าเลคมีเนวองกาคนบนเรือเขาบอกคนที่เป็นคนบรรยายบนเรือเขาบอกว่าเป็นภาษาซู Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running. จากนั้นนะคะเราก็ขับรถไปกันต่อใช้เวลาประมาณ18นาทีเพื่อที่จะไปเดินเล่นใน Town of Bath ค่ะ We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all. ตรงจุดนี้นะคะเป็นซิกเนเจอร์เลยที่ทุกคนที่มาเที่ยวที่เนี่ยเขาจะต้องมาถ่ายรูปกับป้ายนี้กันเราซึ่งเห็นแถวยาวมากในตอนนั้นแล้วฝนตกด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be. Two hearts running wild. อย่างแรกเลยนะคะสำหรับ Town of Bath คือที่จอดรถค่อนข้างจะหายากถ้าต้องการไปที่จอดรถที่จอดฟรีนะสำหรับในวันนี้เราจอดฟรีแล้วก็เดินมาค่อนข้างไกลแล้วนอกจากนั้นก็คือฝนก็ตกแล้วนอกจากนั้นไปอีกก็คือร้านค้าปิดค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็เลยได้เดินเล่นแค่แป๊บเดียวแล้วก็ต้องกลับแล้วเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ก็ขอปิดลงด้วย
ฉากของ Town of Bark นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายค่ะฝันดีราตรีสวัสดิ์บาย